วัสดีครับโอ้โย่ไม่กอดไม่ได้เจอกันนานเท่าไหร่เนี่ยโย่กี่วันแล้ววะโอ้เป็นปีแล้วน่ะถุยเดี๋ยวนี้มีฮีโร่ตัวใหม่มาใช่ไหมค่ะเขาชื่ออะไรครับชื่อแอนนาอืมอืมขออีกทีชื่ออะไรที่เราเข้ามากลางเกมเนี่ยใช่เหรอนะมันจะยึดไซส์2ได้แล้วเนี่ยแพ้แล้ว แพ้แล้วอ่ะโอ้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยต้องแพ้เลยโอ้โหเปิดคลิปมาได้อลังการมากเปิดคลิปแบบอลังการสกินนี้ก็ดูดิบจริงมันเป็นการเปิดได้อลังการมากเปิดคลิปมาถึงก็แพ้เลยอ๋อสุดยอดครับมีเทเซอร์อีกโอ้ยิงรัวเรียบร้อยนะให้เขาไปบทคลิปมันได้แบบอลังการงานแซงต่อไปเราจะมารีวิวแอนนากันเว้ย XP ก็ยังขึ้นเนาะเข้าเกมก็คือแล้วบอกแล้วมาถึงก็แพ้เลยเปิดคลิปได้อลังการมากโอ้ยเป็นหวัดนะเนี่ยแล้วถ้าเล่นเซนยาต้าเป็นนี่ลุ่งเลยนะลุ่งหรือล่วงลุ่งดีถ้าเกิดเล่นเป็นอ่ะอันแน่นะแน่นี่มียั่วนะอ่ะนี่คือฮีโร่ตัวใหม่แอนนาไอแท็กแน่นอนจังหวะนี้ไอแท็กไงรู้เซฟมันเข้ามาช้ากว่าเราเหรอนี่คือซอมบ้าแอนนาไม่ใช่เหรอนี่ชื่อแอนนาแอนนาล้อเล่นไปเราจะมารีวิวสกิลกันผมได้เล่นมาแล้วแหละ สกิลชิปเล็บชิปล่องหนแล้วจะวิ่งเร็วขึ้นนะสกินที่2ก็สกิลไม่ใช่สกินนี่เทเลพอร์ตนะปืนเหมือนปืนเทเซอร์เฮ้ยเกือบชุดบัสลงอ่ะแล้วก็ต้องโหดได้นะนี่มันก็จะวิ่งเร็วขึ้นชิบแว๊บเฮ้ยแฮกแล้วมันเปิดไม่ได้เว้ยดีไม่ยิงอย่างเดียวโอ้โดนตายแล้วตายโอ้ยทีมเราโดนเคลียร์ว่ะโหแม็กคียิงแม่นเกินเลยนะเปิดโลไม่ได้แล้วเซ็งแล้วดิโดเปิดโลไม่ได้ก็ต้องกระหน่ำยิงโหไปกันได้ไอเรานี่ต้องวิ่งอ้อมอะไรเยอะๆเลยวะเนี่ยโอ้แหมตัวระเบิดตายเสยเนี่ยตัวระเบิดรอที่ตายเพราะระเบิดจักเกิลตอนจบปล่อยมากเลยจักแรดมันชื่อจักเกิลตายจักเกิลตายน่ะโอ้ยกัดจะแฮกโลดีว่าท่านหน่อยเซ็งเบอร์ยึดเลยทุกคน VR goodness เนี่ยแฮกครับปึ๊บมันจะโหแต่คนนี้มันแฮกเกอร์แค่นู้นก็มีแฮกเกอร์ด้วยนะตัวยูตัวนี้อันติก็คือแฮกมูไปเอ้าโหมาจากไหนพี่แฮกเกอร์ฝั่งนั้นวะ
แฮกเกอร์ฝั่งนั้นนี่เขาเป็นไงบ้างครับ ยิงไม่โดน ซึ่งฝั่งเราไม่ได้หรอกแค่เวลก็สู้ไม่ได้แล้วเวลฝั่งเราเวลแค่1เองฝั่งนู้นเป็น86 1 ดาวลิวจินโอ้ย เกือบฆ่าลิว เกือบ จีนได้แล้ว เหมือนกันอ่ะอีกนิดนึง โอ้ my friend I'm dead โหยิงโดนอีกสักนัดเดียวก็ได้แล้วมั้งเนี่ยนะครับเราจะวิ่งเร็วกว่าโซเยอร์อะเวลาเราวินบล็อก มาพร้อมเพลงอ้าวนะฮะ อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนอุ้ยตายเนี่ยเรียบร้อยเข้ามาคนเดียวเซฟกรุ๊ปอัพมาคนเดียวไม่น่ารอด โอ้ย บุกพร้อมกันเดี๋ยวไปรอให้ไม่ถึงอีกยาเราอยู่ทุกคนอยู่ ตายไปแล้วเนี่ยเรากับกีว่าตาย เฮ้ยเราอยู่ได้ที่นี่อยู่ได้ ฉันคอยเธอ โอเค เธอต้องเลือกที เดี๋ยว ที่ จะแฮกดีว่ากันโดนแฮกหมู่เวยเอ้ย บ้าไปไหนตายแล้วจากการเล่นเกมกัน โอ้ยโอ้โหแม็กคี แม็กคีนี่ยิงเป็นที่ ยิงอย่างเดียวเลยเอ้ยมันจะยืดได้อีกแล้ว ยายตา โอ้ยื้อไว้ โอ้ยโดนตันโอ้ย เยอะ โอ้ยลิวจินตายโอ้ยอนาเวเหลือเกินนะตายแน่นอนหมดไม่หมดว่ะเหลือ3 คนนะเหลือ2เซฟเข้าไปเติมเร็วเซฟเติมอย่าขาดโอ้โนแมน วายเราเติมอยู่ตายเรื่อยๆเลยหมดแล้วอ่ะเติมไม่ได้เซ็งเบยบวยมันพูดอะไรวะมันพิมพ์อะไรวะดุกแอดแดดไฟอะไรอย่าง that fight late that gonna be in my คอแห้งมากไหนเราจะมาชดเอ้า2 1 3 เรามาสั่งเบอร์เกอร์ร้านเนี่ยอร่อยมากเลยเดี๋ยวเราช่วยไม่ทันขอโทษ โน้แมนโอ้ยเจ็บสิวว่าช้างนี่มันลำบากจริงปากกับสิวไหนนะฮะ เซฟ โอ้ ก็เด็ก ยนี่มันมือซี่นักฆ่า นะคะ ซึ่งมือซี่ข้าวเนี่ยนักฆ่าจริง ไม่เห็นแปลกเลย มันเขาเรียกอะไรมาฟิชเชอริงกับเคนติ โอ้ยแม็กคีมันแม่นเกินไปป่ะวะ แม็กกี้เขาล็อก ไม่น่าแถมบอล โอ้โหชนตกสิฮะ
เดี๋ยวไม่มีใครยึดได้เลยเหรอเข้าได้หน่อยเหรอ ก็ว่าอยู่ทำไมยึดไม่ได้ ไม่มีแท้งทั้งตัว เซฟเฮ้ยมีแท้งมีดิว่าอยู่ทีมเรา ไม่มีแท้งทั้งตัวอ๋อดีว่า โอ๊ยตายอีกแล้ว เข้าไปคนเดียวยังไงก็ตายเหรอ เนาะดีว่าน่าจะเอารอด แล้วเปลี่ยนแล้วไม่เป็นแฮกเกอร์แล้วเป็นนินจาเยอะอยู่อะ ไม่ มิวหรือวัดเทส เอาตา ค่อยเปลี่ยนกลับพอยืนได้แล้วค่อยเปลี่ยนกลับวันนี้เรามารีวิวซัมบ้าไม่ได้มารีวิวเฟรนจิใช่ไหมว่าฮิโร่เดวได้ฮิโร่เดวได้ทำไม จะมาตายกู เอ้ยริวจินโอเคตายเอ้ยแม็กคีเขาไม่ใช่สถานการณ์ตอนนี้ยังยึดไม่ได้กันเลยนะฮะ ไม่ไหวแล้ว เซฟอยู่ในซ้ายตายแล้วครับโดนเมอร์ซี่ โอ้ยมันจี้อะไรเนี่ย เลน่าโดนเมอร์ซี่ค่ะโหดีว่ะ มันตันน่ะพี่เขาตันน่ะ เกิดกัน4-5 ตัว โหมังกรเต็มหน้าเลย โอ้ยเอ้ยต้องแบบอัดมาที่ดีฟรีทุกตา นั่นแหละขาดตัวหนึ่ง จุงเบยโอ้ย โอ้ขาด มันไม่ได้ฆ่ามันน่าจะชุบมากกว่านั่นแหละ โอ้ยนี่ไงอยู่คนเดียว 5 ตัว ฝูงวิ่งหนีเลยครับ โอ้ย ให้ฝั่งนู้นอ่ะ คนนี้เขาเก่งจริง เดี๋ยวมันพิมพ์อะไรมาเนี่ย เขาไม่ผิด แน่นะ เขาเปิดเติม X มา ฮะดูตรงนี้ฮะมันพิมพ์อะไรเร็วมากเลยวะ พิมพ์เร็ว โอ้โห พิมพ์เร็วมาก เขาพิมพ์ว่า ขอบคุณทุกคนที่เล่นกับเขาประมาณนี้เขาก็ชื่นชมทุกคน ไม่น่าจะชื่นชมเรา แต่ไอเนี่ยคืออะไรครับ excellent เนี่ยมันไม่ใช่ excellent ธรรมดาเลยเฮ้ย เอาไปใช้ มัน บ้าง เป็นดี มันใช้ได้เลยนะสับเนี่ย แทงหน่อยครับแทงหน่อยอะไรสองสักแมน สองศักดิ์คืออะไรวะ สองสัก สงศักดิ์ สองสัก One shot, one kill. Ahorita regreso. วันนี้เรา แล้วจังหวะ ตอนนี้เราไม่ได้รีวิวซัมบ้าเพราะว่ามีคนเบ้น แย่งดู ไม่แย่งหรอกขี้เกียจเล่น อ๋อ แต่จริงๆก็ช่างมันเถอะเพอ่ะนะ ราะว่าเราตั้งบนนี้เดี๋ยวปะ ไม่รู้เว้ยพอดีบัชชั่นไม่ใช่แนว นะเกี่ บั ยว ช อะไร ชั่น กับแม ไม่ ว ใช่แนว Attackers เกี่ยวอะไร บอก กับ ว่า แม แน ว วไม่ใช่แมว อ๋อไม่ใช่แมว ใครเป็นแมววะ เพ่เพราะว่าอยู่น้องกาฟิวมาเกี่ยวอะไรด้วย คาฟิลแล้วตกไปไหนเนี่ย เฮ้ยนี่ไง no enemy. นี่ไง เอ้ยตกไปหาตำแหน่งที่ดีงับมาอยู่ด้วยคนดิยิงกัน นี่ไงดู ยิงไหม จังหวะนี้แล้ว อยู่บนหัวเรานะ Attackers incoming. Stop the payload. เมาส์มันเลื่อนช้า ไม่รู้เป็นไร มันปรับดิมันปรับ ได้ ได้เมาส์ ปรั เซ บ น ได้ ซิที แต่ไม่รู้แล้วว่าแบบนี้ก็โอเคนะ อุ้ยไม่ถึงดีว่าอยู่ขวาเซฟเตรียมยิงให้ด้วย เดี๋ยวละโอ้วินโดว์มันสอยเราอ่ะ โอ้ no man มันอยู่ไหน ไม่ วะ ได้ มาดูกันดิ โดนวินโดว์รีโมทมันแหมไม่รู้จะพูดไง เอ้ยตายอื้อหือ
แค่ท่า ไปยิงดีว่าอยู่แล้วไอ้สไนก็ยิงหัว คือไปยิงดีว่าอยู่เว้ยมันเห็นก่อนไงแต่ไปยิงดีว่าอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวสไนตายแล้ว Let's อ๋อดีโอกาสมา ชึบสไปเดอร์แมนทำ เบล101นี่เอ็ก นี่ ขึ้น ปืนทองนะโชว์ปืนทอง หรือว่าเอ็กพีช้าร อเล่น อันนี้มันสกิน ปืนทองนะปืนทองเราเล่น2 รอบแล้วปิ๊บ ปืนทองนี่คืออะไรได้มา เอาไปที่ที เฮ้ยมาแล้วสักทีดิ เอ้ยยิงไม่โดนแล้ววันนี้ยิงไม่โดนเลยเดี๋ยวเปลี่ยนตัว อ้าวโอ้โหมองไม่เห็นแหม เฮ้ยวันนี้ยิงไม่โดนจริง ไม่บอก ยิงไม่โดนจริงโอ้ยเอ้ยอ่ะ วินเทอร์มาสเตอร์โอ้โหชื่อยังรอบอกเลย วินเทอร์แมสเตอร์โอ้ยจังกระแลด Mercy on call. เฮ้ยเมอร์ซี่มาเองเลยตอนเนี้ยคุณแม่มาแล้ว เมื่อที่มันซับจังเก็ตสไตล์ไม่ใช่เหรอ ไม่หมายถึงทีมเรามีเปลี่ยนเป็นเมอร์ซี่คนหนึ่ง โอ้ยไม่ได้ไปโดนดีว่าเลยก็บอกว่าไอ้แท่นเป็นโดนว่าอยากรู้ว่าใคร Hide from my sight. เด็กที่จะอยู่อย่างสงบก็คือเลือดปอก โอ้ยจะตาย เออดีด เฮ้ยทีมเรานี่มันยอด เฮ้ยจากการเนาะโอ้โนแมนฆ่าไม่ได้เลยเนี่ยแบชชั่นนี่มันแพ้ทางจีกับวินโดว์จริงๆมีตัวไหนไม่ได้ที่แพ้ทาง ซัมบ้ามันเปลี่ยนอย่างว่าซัมบ้าไม่เปลี่ยน คือชีวิตนี้ไม่เห็นซัมบ้าเลยตั้งแต่เล่นมาเนี่ย ชาวบ้านหายไปไหนน่ะ มันอยู่ไหนกันไปแล้วยังไม่เจอซัมบ้าเลยตั้งแต่ มอง เกม มาทางไหนก็ไม่เจอเลย มันเขาเรียกว่าสายตุ๋ยครับ มองไปทางไหนไม่เจอเธอ EMP charged. เพลงอะไรวะเนี่ยแต่งเองสด เพื่อนผม Heroes never die. ๆโอ้ยสไนป์อื้อหือก็อุตส่าห์กำลังโชว์โปรเลยนะโกโชว์โปรมันมาขัดดาวรุ่ง Helden sterben nicht. เฮ้ยสไนป์ฝั่งมันแม่นมาก มันไม่เล็งเลยอ่ะมันปุ๊บได้เลย โคตรเจ๋งบอกเลย แต่ประเด็นคือมีตัวกำจัดกิจภูเขามีใครอยู่นะไม่มีใครอยู่แล้วเปิด ยูจีนโอเคนะโอเค โอเคไปเลยเดี๋ยวจังหวะนี้ก็ตายดิครับป้าเสร็จแล้วโอ้ยปิดไฟดิเปิดไฟ No one can hide from my sight. เอ้ยดวลชนะเว้ยดวลทนายชนะโว้ย ด้วยกี่ครั้งชนะกี่ครั้ง ดวล2 ครั้งชนะ1 ครั้ง แต่ยังไม่รู้ผล Fire. โอ้ย Someone come get your armor โอ้โหต้องดวลทนายทั้งที่มีดีว่ายิงอยู่ข้าง Now you have my attention. ๆค่าเหรียญทองแล้วอ่ะค่าได้9 ตัวแล้วเหรียญทอง โอ้ยเหรียญทองไม่มีเลย เหรียญทองออลลี่อุ้ยท่าเอ้ยแพ้มันว่ะ โอ้เหรียญทองเหรียญละ เหรียญทอง2 เหรียญนะครับ Elimination กับ Objective Kill เหรียญทอง Helden sterben nicht. เฮ้ยหรือเหมือนจะแพ้ฟาลาแล้ววะ
เห็นเงินแล้ว2 อันเลยปลาแย่งเฮ้ยมันเป็นแบบนี้นะไปเตี๋ยยุ่งมันศึกของสไนเปอร์เป็นไม่ยุ่งโหดีว่ายุ่งคน ผมไม่รู้หรอกเราเล่นตัวอะไร โซเยอร์โอ้ยเชยไม่สบายช่วงนี้ โอ้ยสุดมาก อุ้ย สุดมาก เกือบตาย สุดมากไว้ดัง โอ้โหใครพัง Here I am. No one can โอ้ย hide my sight. สไนป์มันลิงเก่งจริงๆนัดเดียวตายเลยจะไม่ฮิตช็อตหรอได้ปะวะดิฟีดเฮ้ยชนะทักตายยังเนี่ยโอ้ยเซ็ง Play of the game. เซฟตายใช่ไหมตาย โอ้ เดียวรู้เลย มีเราอยู่ตรงนั้นเลยอะ มีเรากำลังตั้งป้อมอยู่ก็ว่าอยู่มาระเบิดมาฝั่งไหนเดี๋ยวซื้อมาอยู่ตรงหน้าเลย โอ้ตรงไหน เขาบอกว่ามันถึงเวลานอนแล้วอย่าบอกแม่ฉันนะ It's nice to be appreciated. ป่ะเซฟวันนี้พอแค่นี้แหละ อืม สวัสดีครับบ๊ายบาย